ไม่ตะกี้ก็เป็นแม่ค้าขายเคปอยู่แถวกรุงเทพค่ะแล้วบัดนี้เจอผลกระทบโควิดน่าจะเป็นซีซั่นที่2ก็เลยกลับมาอยู่บ้านค่ะบัดทีนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็เริ่มอยากเฮ็ดเกษตรแรกๆบ่ทันได้เฮ็ดฟางค่ะเฮ็ดนางฟ้านางร่มก่อนบัดนี้มาปีนี้ก็เลยมาตัดสินใจลงทุนที่จะเฮ็ดฟางเพราะว่ามองว่าเฮ็ดฟางนี่คือเป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่มันเฮ็ดเงินให้เฮาเร็วให้เฮาเห็นเม็ดเงินได้เร็วค่ะก่อนโรงเรือนนั่นแต่ละโรงนี่ลงทุนจักบาทครับลงทุนเนาะกับโรงแต่ละโรงประมาณ3,000 3,000มีทั้งหมด4โรงแม่นกับประมาณ10,000ต้นจ้ะประมาณ10,000ต้นๆได้ดูแลแม่ได้อยู่กับลูกกับเต้าได้อยู่กับแฟนก็เลยเปลี่ยนจากอาชีพที่ว่าขับรถพ่วงข้างขายของมาเฮ็ดอาชีพเฮ็ดเพื่อที่จะได้เฮ็ดงานอยู่กับบ้านแล้วก็เฮาก็จะได้มีกินมีใช้แถมเฮายังได้กินสร้างแหล่งอาหารในครัวเรือนเฮาเองนำจ้ะๆพี่นวลผลิตและรายได้ต่อมื้อนี่เป็นจังไดครับจ้ะต่อมื้อบ่ตอนนี้เนาะก็ยังเป็นมื้อใหม่อยู่เนาะจ้ะอย่างมื้อที่บ่ได้อีหลีเลยนี่ก็10โลขายเฮาก็ขายทั่วไปเนาะขายโลละ100อาศัยขายน้ำบ้านหมู่บ้านใกล้ๆไปขายตลาดนำแหน่มื้อละ1,000นี่ก็พอได้อยู่ป๊าค่ะ ดได้หลายตัวนี่ ก็ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ให้ผลตอบแทนที่เร็วแล้วก็เป็นรายได้ที่คุ้มค่ากับที่เฮาลงทุนพี่นวลครับแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีค่ะชื่อนวลจ้ะชื่อจริงก็เขมิกาแสนทวีสุขค่ะอยู่นะคะพิกัดฟาร์มก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่89หมู่7บ้านไกลเสนียดตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่นวลครับที่เป็นที่มาจังไดครับคือได้มาเฮ็ดก็เริ่มต้นจากสมัยตะกี้ก็เป็นแม่ค้าขายเคปอยู่แถวกรุงเทพค่ะแล้วบัดนี้เจอผลกระทบโควิดน่าจะเป็นซีซั่นที่2ก็เลยกลับมาอยู่บ้านค่ะบัดทีนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็เริ่มอยากเฮ็ดเกษตรแรกๆบ่ทันได้เฮ็ดฟางค่ะเฮ็ดนางฟ้านางร่มก่อนบัดนี้มาปีนี้ก็เลยมาตัดสินใจลงทุนที่จะเฮ็ดฟางเพราะว่ามองว่าเฮ็ดฟางนี่คือเป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่มันเฮ็ดเงินให้เฮาเร็วให้เฮาเห็นเม็ดเงินได้เร็วค่ะก็เลยเปลี่ยนจากการเฮ็ดนางฟ้านางร่มมาเป็นเฮ็ดฟางค่ะในส่วนของเฮ็ดฟางนี่เพิ่งเริ่มเฮ็ดก่อสร้างโรงเรือนเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนธันวาค่ะเกิดแรงบันดาลใจว่าติเจ้าของอยากจะมีอาชีพที่มั่นคงได้อยู่ได้เฮ็ดงานอยู่กับบ้านได้ดูแลพ่อได้ดูแลแม่ได้อยู่กับลูกกับเต้าได้อยู่กับแฟนก็เลยเปลี่ยนจากอาชีพที่ว่าขับรถพ่วงข้างขายของมาเฮ็ดอาชีพเฮ็ดเพื่อที่จะได้เฮ็ดงานอยู่กับบ้านแล้วก็เฮาก็จะได้มีกินมีใช้แถมเฮายังได้กินสร้างแหล่งอาหารในครัวเรือนเฮาเองนำจ้ะพี่นวลครับการลงทุนนี่พี่นวลนี่ลงทุนหลายปานใดครับรอบนี้ลงทุนมันเบิดหลายกับถมดินค่ะเพราะว่าอ่าสภาพสวนก็คือตรงนี้แต่กี้มันต่ำเวลาตอนที่เฮ็ดนางฟ้าอยู่เนาะน้ำมันท่วมเวลาฝนตกก็คล้ายๆว่ามันเป็นแอ่งน้ำดีๆนี่แหละค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเฮาจะต้องถมก่อนที่จะเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดรวมทั้งถมที่ทั้งเฮ็ดโรงเรือนก็น่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าๆค่ะแต่ว่าที่จริงการเฮ็ดโรงเรือนแต่ละโรงเรือนหนึ่งก็บ่ถึง10,000เพราะว่าเฮาใส่วัตถุดิบก็ส่วนหลายก็จะเป็นตอนแรกคิดว่าจะใส่เหล็กนั่นแหละแต่ว่าเหล็กต้นทุนมันก็สูงคนที่พี่ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นก็แนะนำว่าเอาเป็นไม้ไผ่ดีกว่าเพราะว่ามันอมความชื้นได้ดีกว่านำแต่บางคนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นเสาไม้แต่ว่าทางนี้มองว่าอยากให้มันเป็นอาชีพที่มั่นคงให้กับเจ้าของสร้างรายได้ให้กับเจ้าของให้เจ้าของได้อยู่บ้านตลอดก็เลยลงทุนเป็นเสาปูนโอ้ค่ะเสาปูนแม่นมันจะคงทนถาวรกว่าเพราะว่ามันอยู่กับน้ำ เสาปูนนี่ใส่จักเม็ดครับพี่นวเสาลปูนบ่อันนี้มันเป็นเสาหนา3สูง2 เมตรต้นละ100สร้างอยู่ในสุรินทร์เฮานี่ล่ะจ้ะมันถูกดีเพราะว่าตอนที่เฮ็ดนางฟ้าคือมองแล้วว่าเฮ็ดมันอยู่กับความชื้นอยู่กับน้ำปลวกเพราะว่าอยู่สวนนี่ปลวกหลายก็เลยรอบนี้เอาเสาไอ้ปูนเลยแต่ว่าเฮ็ดผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือบ่ได้เทปูนแค่นั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีงบในอนาคตก็อาจจะเททางคือยางเสาต้นหนึงแล้วก็ใส่ทำจักชั้นประมาณเฮ็ดเป็น3 ชั้นค่ะแถว3หนึ่งชั้นก็จะใส่อยู่นี่แหละโรงหนึ่งใส่อยู่22ต้น22ต้นแม่นจ้ะ ที่เหลือก็เป็นไม้ไผ่ที่เหลือก็เป็นไม้ไผ่ก็อาศัยว่าไปซื้อเหมากอพี่น้องให้มาแน่เขาแบบอยากโละกอไผ่ก็ไปตัดมาฟรีก็มีถ้าไปเหมากอก็กอละ800กอละพันอันพี่นวลครับจ้ะเชื้อเห็ดนี่มันเป็นเชื้อเห็ดสายพันธุ์อิหยังเชื่อเฮ็ดเป็นเฮ็ดฟางค่ะตอนนี้ใส่เชื่อของบัวหลวงอยู่ค่ะเป็นเชื้อเห็ดบัวหลวงแม่นจ้ะคือเชื่อนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเองเฮาสั่งจริงก็มองเชื่อของบัวหลวงไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่คือก่อนที่จะมาเฮ็ดฟางเรือนนี่เจ้าของเฮ็ดฟางกองเตี๋ยมาก่อนเฮ็ดกองเตี๋ยช่วงนั้นพอกำลังป่วยก็เฮ็ดบ่ต่อเนื่องบ่ประติดประต่อ
ถามว่าในการเฮ็ดฟางลงเรือนนี่คือแบบเป็นมือใหม่แบบใหม่เลยอะในการเฮ็ดฟางแต่ว่าเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็แบบรู้สึกว่าดีใจแล้วค่ะก็อาศัยเรียนรู้จากผู้ที่เพิ่นสำเร็จมาก่อน การผสมไหมผสมจ้ะผสมจังใดผสมบ่ ก่อนสิเอาขึ้นมาใส่ชั้นจ้ะก่อนอันนี้เนาะกากมันส่วนหลายกากมันอยู่นี่ก็สิสั่งมารถ6ล้อมาทีละประมาณ10ตันเนาะจ้ะประมาณ10ตันก็ให้รถเพิ่นมาส่งถ้าแล่นจากกาบเชิงมานี่เพิ่นก็สิค่ารถอย่างเที่ยวนี่เนาะมันเป็นกากดินกับรากต้นทุนมันก็จะถูกแน่เพราะว่ากากดินนี่คือต้นทุนถูกสุดแล้วรอบนี้ก็ซื้อกากมันมาอยู่ประมาณ3,500รวมค่ารถรวมหยังแล้วแต่ที่นี่พอเฮาได้กากมันมาปุ๊บเฮาก็เอามาหมักไว้สัก7มื้อสูตรในการหมักก็สิมีแค่ EM กากน้ำตาลแล้วก็มูลสัตว์ก็จะเป็นขี้ควายเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยงควายอยู่แล้วถ้าอันนี้ก็เป็นขี้งัวก็ได้ขี้ตะกะแตนก็ได้คือกันว่าสิลองเอาขี้ตะกะแตนเฮ็ดอยู่เพราะว่าขี้งัวมันจะมีปัญหาคือมันบ่แห้ง จ้ะอันนี้ก็คือตอนนี้อุณหภูมิของเพิ่นเนาะ32อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหลอดเนาะ32องศานี่คือความร้อนกำลังพอดีเหมาะที่จะเฮ็ดฟางเจริญเติบโตแบบนี้คือบ่มีปัญหาปล่อยผ่านได้แต่ถ้าเกิดมื้อใดเกิน35ไปถึง40เปิดน้ำเกิน35 40เฮาก็เปิดน้ำใส่แม่นเปิดน้ำแล้วก็ลดหลังคารถถ้ามีสปริงเกิลก็เปิดสปริงเกิลเปิดใส่หลังคานำแม่นจ้ะเพื่อระบายอากาศหรือว่าซั่นก็เปิดโรงเรือนออกให้มันกว้างให้อากาศมันถ่ายเทได้แต่ว่าอย่าให้มันมีลมเพราะว่าถ้าเกิดมีลมอุปสรรคของเฮ็ดนี่ที่สำคัญที่สุดนี่คือลมนำถ้าโดนลมหลายๆจะเป็นคือช่วงหน้าหนาวเฮ็ดจะดำปีเลยเจอเย็นเจอลมเฮ็ดดำถ้าหน้าร้อนสีขาวแบบนี้แหละขาวสวยเฮ็ดเขาจะบอกอาการเฮาเลยแต่ละอย่างที่จริงตลอดบางคนบางฟาร์มเพิ่นก็จะติดทุกสันเลยเพราะว่าแต่ละสันคือมันจะบ่เหมือนกันสันที่ความชื้นจะดูดจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนค่ะก็คือสันล่างเนี่ยเฮาต้องเหมือนกับตอนที่เฮ็ดแรกๆเฮาต้องลดให้มันเปียกเลยอ่ะพื้นความชื้นมันจะโดนดูดขึ้นไปข้างบนแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่ามันจะแห้งมันจะแข็งนิดนึงแต่ว่าเฮาสามารถลดน้ำได้เฮ็ดน่ะลดน้ำได้แต่ว่าต้องลดช่วงเช้าๆบ่ประมาณช่วงตี4ตี5กำลังดีหรือว่าโฮดกลางคืนก็ได้เพราะว่ามันจะเปรียบเสมือนเหล็กอ่ะถ้าเกิดเฮามาโฮดกลางเว้นจังซี่บ่ว่าจะเป็นผักหรือว่าหยังเนาะมันเขาเอิ้นว่าหยังแล้วมันเหี่ยว มันสิเหี่ยวพี่ต้นครับการเก็บเห็ดเขาเก็บเห็ดเวลาใดบ่แน่นอนจ้ะค่ะเฮาต้องเบิ่งช่วงเฮ็ดว่าเฮ็ดเฮาอยู่ในระดับใดนี่ถ้าปลายแหลมๆจังซี่หัวจะพุ่งแบบนี้นี่คือเก็บได้เลยว่าซั่นเพิ่นจะบานออกเรื่อยๆเห็นบ่หัวแตกแล้วหัวจะแตกแล้วแต่ถ้าแบบนี้นี่ทรงเขาเอิ้นทรงแบบนี้คือยังอยู่ได้อีกโดนแต่ละมื้อสิเก็บบ่ซ้ำกันบางมื้อ4 ทุ่มมาเก็บบางมื้อเที่ยงคืนบางมื้อตี 2บางมื้อตี 3บางมื้อตี 4กำหนดเวลาแน่นอนบ่ได้เลยเนี่ยถ้าจังซี่นี่สิเริ่มพุ่งแล้วจักหน่อยปลายก็สิแตกแบบนี้ก็ต้องเริ่มลงมาเก็บแล้วก็คือต้องย่างลงมาเบิ่งอยู่ตลอดเวลาพี่ต้นครับโรงเรือนทั้งหมดที่มีจักโรงครับตอนนี้เฮ็ดโรงเรือนไว้ทั้งหมด4โรงค่ะแล้วก็ทดลองเฮ็ดกองเตี้ยแบบเทราดไว้2แปลงยังบ่ทันรู้ว่าสิเกิดผลผลิตจังไดเพราะว่าก็ปกติก็จะเล่นเลี้ยวเล่นหยังเนาะพวกหมู่พวกเพิ่นเห็นเฮ็ดเฮาออกดีเพิ่นก็สนใจอยากได้เสื้อนะก็เขาบริษัทที่เฮาสั่งเสื้อเนาะเพิ่นก็ติดต่อให้เฮาเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เฮาก็ยังบ่ทันเป็นในทันทีคือเฮาต้องลองเฮ็ดให้เฮาเห็นผลผลิตของเฮาก่อนว่าเสื้อตัวนี้มันโอเคจังซี่เฮาถึงสิเป็นตัวแทนเพิ่นจังซี่นะคือลองก่อนโรงเรือนแต่ละโรงนี่ลงทุนจักบาทครับลงทุนเนาะครับไอ้แต่ละโรงประมาณ 3,000 3,000มีทั้งหมด4โรงแม่นกับประมาณ10,000ต้นจ้ะประมาณ10,000ต้นๆเพก็ราะว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของกากมันกากน้ำตาลปุ๋ยเฮาก็บ่ต้องซื้อเพราะว่าเฮามีงัวมีควายอยู่ในคอกอยู่แล้วเฮาสามารถเอามาใส่ได้เลย EM เฮาก็ต่อเสื้อไว้ใส่เองซื้อแน่ก็แต่กากน้ำตาลเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เป็นพี่นวลครับการผสมเชื้อเห็ดผสมต่างๆเนี่ยจ้ะจักมือมันจังเก็บได้บ่มันสิเริ่มจากตั้งแต่เฮ็ดเลยเนาะถ้ามักถ้าพี่จะมักทั้งหมดไอ้7มื้อค่อยเอามาขึ้นสั่นก็สิพักไว้คืนนึงแล้วก็ค่อยอบมื้อนึงก็เป็น8แล้วบัดทีนี้มื้อที่เก่ามาหลังจากอบเช้ามาเปิดขึ้นเบิดเลยให้เพิ่นถ่ายอากาศเสียออกเพราะว่ามันสิมีแก๊สที่เป็นแก๊สเสียน่ะแก๊สที่เขาเอิ้นว่าแก๊สแอมโมเนียเนาะเฮาต้องมาเปิดอากาศออกก่อนพ
ราะว่าช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ว่าถ้าเฮาเข้าบ่ถูกจังหวะน่ะโอกาสเสียชีวิตสูงเพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดด้วยความระมัดระวังนิดนึงก็คือต้องมาเปิดอากาศเปิดถ่ายอากาศก่อนพี่นวล ค่อย พี่น โร วล ย ครับ เชื้อ โรงเรือนเนี่ยใส่อีหยังครับโรงเรือนนี่ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นผ้าสีฟ้าจ้ะเขาเอิ่นว่าผ้าฟางสีฟ้า สีฟ้า แม่นจ้ะเพราะ มัน ว่า ขอดีมันจังไดคือพี่ มันจะสีฟ้าสีขาวสีส้มเนาะมันจะเป็นสีที่พืชมักแล้วก็มีส่วนในการเจริญเติบโตของพืชถ้าเป็นโรงนั่นมันจะเป็นฟ้าขาวแสงมันจะเข้าได้นิดนึงอีกโรงทั้งหน้าน่ะแต่อันนั้นคือผ้าเฮาสั่งมามันบ่พอก็เลยต้องหาในพื้นที่เอามาใส่ก่อนชั่วคราวแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเป็นแบบนี้เลยสำหรับหน้าร้อนนี่โอเคเลยแต่ว่าข้างบนก็ต้องการแสลมอีกเทื่อนึงเด้แสลม80เพื่อบ่ให้แสงมันกระทบโดยตรงเพราะว่ามันสิร้อนแห้งเกินไปก็บ่ได้อันนี้เอาเกินไปก็บ่ได้เพราะว่าเฮ็ดฟางมันก็เป็นเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดร้อนชื้นแต่ว่าเฮาก็ต้องควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมเพิ่นถึงจะใหญ่เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ พี่นวลครับ ผลผลิตและรายได้ต่อมือนี่เป็นจังไดครับ จ้ะต่อมือบ่ตอนนี้เนาะก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะจ้ะอย่างมือที่บ่ได้อีหลีเลยนี่ก็10โลขายเฮาก็ขายทั่วไปเนาะขายโลละ100อาศัยขายน้ำบ้านหมู่บ้านใกล้ๆไปขายตลาดนำแหน่มื้อละ1,000นี่ก็พอได้อยู่ อ๋อ ค่ะ ได้หลายตัวนี่ ก็ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ให้ผลตอบแทนที่เร็วแล้วก็เป็นรายได้ที่คุ้มค่ากับที่เฮาลงทุน แต่ว่าเฮาลงทุนบ่หลายแต่ลงแรงนี่หลายแฮงเพราะว่าต้องแบบขนกากมันเข้าแต่ละโรงนี่ประมาณ3 ถึง พี่นวล 4 ตั ครับ น ข้างหนึงเก็บได้จักรอบ ในการเฮ็ดเทื่อหนึงบ่มันจะเว้นช่วงอย่างตัวนี้มื้อนี้เพิ่งเก็บตอแรกนี่ก็ยังเหลืออีกหลายอยู่สิเก็บได้อยู่ประมาณเกือบ5มื้อค่ะตอแรกถ้าเบิดตอแรกปุ๊บเฮาก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยปิดอัพอากาศใหม่หมดเลยปิดไว้มื้อหนึงกับคืนหนึงเช้ามาก็มาค่อยมาเปิดเพิ่นก็สิเริ่มทยอยจับเม็ดอีกรอบ พี่นวลครับคำถามยอดฮิตประจำช่องเนาะปลูกแล้วพี่เอาไปขายใส่ ปลูกแล้วเอาไปขายไสว่าติ เจ้าของสิบอกจังซี่เลยว่าเฮาอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องขายเฮ็ดให้มันได้ก่อนเรื่องขายบ่มีปัญหามันต้องขายได้อยู่นั่นแหละทั้งนี้สิคิดจังซี่ตลอดคือบางคนอุ๊ยปลูกแล้วจักสิไปขายไสไปไสเฮาเฮ็ดให้มันได้ก่อนเฮ็ดให้ได้ก่อนตลาดสิแล่นหาเฮาเองทุกมื้อนี้โซเชียลหลายเฟซหลายโอ้มีทั้งเฟซมีทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เฮาเป็นครีเอเตอร์อยู่แล้วเนาะเฮาอาศัยโปรโมตสร้างตัวตนเฮาลูกค้าเฮามานำจังซั่นล่ะเวลาเก็บเฮ็ดแต่ละรอบเนี่ยถ่ายลงไปโอ้คนเห็นโปรไฟล์เห็นอันนี้เฮาลูกค้ามานำจังซั่นหลายอีหลีเลยยอมรับจนแม่ว่ามึงเก็บเฮ็ดมึงเอาไปขายไสข้อยให้โทรศัพท์ขายให้ รายได้ต่อวันนี่เท่าไหร่พี่ ประมาณ500 ถึง 1,000 ป๊าด พอได้แต่ว่าอย่างมื้อนี้นี่ถ้าอันนี้เบิดมื้อนี้ประมาณ 3-4,000 ได้ 3-4,000 แม่นเฉ ต่อ พาะ มื้ มื้ อ อนี้เด้เพราะว่ามื้อนี้ถือว่ามันเป็นตอแรกของตัวนี้ตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะเพราะว่านี่คือเฮ็ดชุดที่2มีโรงนี่แหละที่ถือว่าเฮ็ดแล้วออกผลผลิตหลายที่สุดเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าอากาศเพิ่นได้ช่วงหนาวเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นฤดูปราบเสี้ยนในการเฮ็ดเห็ดแต่ว่าฤดูร้อนนี่เป็นถ้าเฮาคุมอากาศได้คุมความชื้นได้เฮ็ดเฮาจะเกิดเอาไปขายคนกินนี่ขายในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะก่อน กับบ่พอขาย แม่นขายในหมู่บ้านก็บ่พอขายอาศัยลงเฟซลง LINE ขายนํแล้วก็ไปขายตลาดนํตอนนี้ก็จะมีวิ่งตามคลองถมแล้วก็หาพ่อค้าแม่ค้านํเพราะว่าคือยังเป็นพ่อค้ามือใหม่อยู่เป็นพ่อค้ามือใหม่ยังบ่ทันมีลูกค้าขาประจำผู้ใดอยากจะเป็นเพราะก็ยังเปิดรับสมัครพ่อค้าแม่ค้ามารับถ้ามาซื้อถึงหน้าฟาร์มนี่แฮงมีราคาพิเศษ อา ให้ สิลดให้อีก แม่นถ้ามาเอาอยู่ฮอดบ้านเด้ เอาก็สิมีราคาลดพิเศษให้ เอา อี พี่ ก นวลครับ ฝากแนวคิดไปหาพี่น้องนะที่ว่าเขาสนใจอยากจะปลูกเห็ดครับแนวคิดนะครับ จ้ะก็อาชีพเฮ็ดก็เป็นอาชีพเก็บดอกรายวันเนาะจ้ะเป็นธุรกิจมืดที่เฮ็ดให้เฮาได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับคนที่เฮารักได้อยู่กับเพื่อนกับซ่านบ่ต้องออกไปเฮ็ดข้างนอกบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างไผเฮาเฮ็ดหลายก็ได้หลายเฮ็ดน้อยก็ได้น้อยเฮาอยากเซามีแรงเฮาอยากหยังก็ได้คือมันเป็นอาชีพที่อิสระ แต่ว่าก็ต้องอิสระแต่ก็ต้องขยันพอสมควรเพราะว่าเฮาต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเพิ่นแต่ว่าอาชีพเฮ็ดฟางถือว่าเป็นอาชีพที่เฮ็ดเงินแล้วก็คืนเงินได้เร็วขอให้เฮาดูแลให้ถูกต้องถูกหลักถูกวิธีเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึงค่ะ เอาพี่น้องครับสุดท้ายนี่เพื่อพี่น้องเขาสนใจอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือ จ้ะ ว่าอยากไปเฮ็ดไปขยายไปปลูกพ
พี่มีช่องทางการติดต่อบ่ครับ ช่องทางการติดต่อเนาะค่ะก็ทักเฟซมาที่เคมิกาแสนทวีสุขค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube กับแสนทวีสุขฟาร์ม TikTok กับนางฟ้าต่อฟางแล้วก็เบอร์โทรนะคะ0846675730 0931861693ค่ะครับสุดท้ายนี้ผมเชียงหาบาทขอบคุณพี่นวลมากนะครับจ้ะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกเห็ดฟางเนาะค่ะผมเชียงหาบาทขอขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีค่ะ